ทิ้งท้ายไว้นี่เพื่อนทุกคนได้หมดนี่ไปที่ตกพันทิปกันแม่ไปเอาแต่สภาพนั้นน่ะมึงออกเอามาคิดกลัวแต่สภาพนั้นน่ะแต่ต้องทำกล่องอ่ะเร็วๆไอ้เหี้ยช้าโดยที่แม่ติดกันสมัยที่เป็นป้ายทะเบียนนี่จำป้ายทะเบียนไว้นะเว้ยเอาละเฮ้ยมึงอัพโหลดกูเลยดูไหนดิครับอย่าเลยครับมึงขึ้นภูเขามาดูดิก็ไม่อยากเลยเนี่ยมาแล้วมีต้องหน้าไฟแดงนี่คุณบอกให้ช่วงนี้เป็นแยกห่วงแล้วนี่เป็นหน้าหนาวเราต้องใส่เสื้อกันหนาวในการขับรถไปดีสั่งคลิปนี้จะเป็นคลิปยาโล EP 2แต่ EP แรกแม่งถ่ายแค่ไม่กี่นาทีเองอย่าเล่าให้มึงยกหน้าไอ้หนุ่มตับไรเฮ้ยอุ้ยเลื่อนไอเวนไอเวนไม่บอกอย่าไปไม่เป็นไรหรอกไปไอเวนไปไอ้หนุ่มร้อนหนักเลยว้าฮ่าฮ่าฮ่าเราคือแก๊งขโมยรถพ่อรถแม่มาดันกันดูอาร์มพี่โคนอันนี้อาร์มพี่โคนอะไรนี่เตะเลือดเตือนแก้ถนนเลยเอาที่เราอ่ะมาถึงไม่น่าแตกเราแตกเหรอนิดเดียวเองไปถ่ายอยู่นะออกมาก็โยนกันเลยว่ะจิ้มเบอร์ก็เนี่ยแต่ร้านด้วยนี่ไปแล้วโอ้ยเนี่ยนี่นาทีอ่ะเฮ้ยนี่น้องปูใส่โยกมาเพื่อนวันนี้เราเดินเข้าไปในป่าเราจะไปเล่นน้ำตกในป่าถึงแล้วขอโทษที่ไม่ได้ถ่ายตามทางนะที่แม่งเต็มบอกแล้วให้ถ่ายไว้มาไม่ไกลตัวเนี่ยไม่ไกลหรอกแป๊บนึงก็ถึงแล้วแป๊บนึงนะของมึงแป๊บนึงตลอดแต่ขับรถนะมาเฮ้ยเฮียมีโทรศัพท์ใส่กระเป๋ามาโอ้เสียงนี่ลองแล้วไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยไม่มีใครขโมยมึงหรอกในป่านะฮะอันนี้ทางเดินเข้าไปรถเดิมๆถ้าวางแคมป์ตัวที่เราวิ่งกับพี่ตูนวิ่งกับพี่ตูนว้าว
ถึงแล้วฮะตอนนี้ไอ้กั๊ก ข้างนึงอยู่นี่ อยากว่ายน้ำดิเดี๋ยวรอไอ้รีบไปโดดน้ำนะโดดเลยโดดเลยโดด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  เฮ้ยโ โคตรเย็นอ่ะแล้วเราจะไปเล่นตอนหน้าหนาวด้วยไอ้เฮียเฮ้ยเอาว่ะโดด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 เอ้ยไอ้กักไอ้กักเฮ้ยกักเอ้ยเฮ้ยเฮียโดดดิโอ้โดดดิโดดดิโอ้โดดไอ้กักโดดพร้อมกัน ลงไปอีกเรื่อยๆเรื่อย อันนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นไฮไลท์ของคลิปล้มแฮนงอจะจบคลิปสายเทต้องให้ช่างทำให้อย่างเดียวไอ้เหี้ยไหนไม่ได้หรอกมีไข่ง่ายกว่าออกมาเลยเหรอเดี๋ยวเราไปดูจุด เดี๋ยวเราไปดูจุดที่มันล้มกันดีกว่า เนี่ยมาล้มตรงนี้ โอ้แตกเลย ตรงนี้โล่งเลยอ่ะ ตรงนี้ก็ แตก เสาอื่นไม่แตกเสานี้แตกเสาเดียว หนักนะเนี่ยเฮียแฮนงอเลยอ่ะเขาเร่งค้างด้วย แฮนด์เฟอร์ ใช่จะเลี้ยวมาแล้วก็ชน โอ้ยแฮนด์เพื่อนเพื่อนแล้วก็เผยออกมาเลย อืม ต้องเอารถไม่กลับขนาดนั้นหรอก ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายด้วยทำไปดิแล้วมันได้นะ เราเปลี่ยนดูดิแค่นี้ก็ได้ ตอนนี้สมัยต้องยันนะครับผม ไม่ใช่สมัยเดี๋ยวสับอะไรวะคลิกต้องยันนะฮะเนื่องจากไม่ไหวจริงๆนะก็นะก็คลิกไม่ไหวแล้วก็มาขับสมัยแทนเพราะว่าเวฟเราก็ให้เจ้าของให้เจ้าของอันนี้ให้เจ้าของคลิกเขาเป็นคนยันแทนนะเพราะพวกเรายันไม่เป็นไงเราให้เขายันนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านซ่อมกันเลยดีกว่าเราไปหาร้านซ่อมนะฮะไปที่ได้อันนี้ก็แต่พักเมื่อกี้เจอร้านแล้วแต่ร้านแม่งบอกดัดไม่ได้นะ วันนี้ ยากงานแล้วเสียตังค์แพงด้วยเฮียจริงเดี๋ยวเรากลับบ้านไปดีกว่ายอมดันยันไกลๆดีกว่าไปเสียค่าดัดจังไรให้คนตีนี่ก่อนไงเมื่อยไหม จะตาล้าว เมื่อยไหมไม่เมื่อยเฮียน้ำแข็ง ไม่เมื่อยกูร้อน น่าจะเย็นนะไอ้เฮียน้ำแข็งเต็มขนาดเนี้ย หิวด้วยเฮียเอาช้าเลย นึกว่าถ้าเกิดเรากลับบ้านไปว่าเข้าไปเล่นว่ะ เพื่อทางออกอะหาเลข อัง มึงจะถ่ายทำไม บรรยากาศไง อยากถ่ายทำไมเฮ้ย เชื่อบอกไอ้เฮีย มึงถ่ายเรื่องหิวข้าวตรงนี้หนอน โอ้ยเข้าหูนี่เราเดินทางกลับนะฮะโอ้ยตอนนี้ซ้อนเพื่อนแทนเพราะว่าไม่มีแรงขับแล้วเนื่องจากแต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้คลิกมันหายไปไหนนะไอ้เขามันหายหัวไปไหนก็ไม่รู้ไปโก้